สำหรับ CMIND การ์ดจอคืออุปกรณ์การทำ Cryptocurrency Mining ชั้นเยี่ยมเพราะเราคือหนึ่งในผู้นำด้านการขุดเหรียญดิจิตอลด้วยรูปแบบ We Rent Your Graphics Card หรือ WRYGC ซึ่งคือการเช่าการ์ดจอจากลูกค้าเพื่อมาประมวลผลยืนยันธุรกรรมเพื่อให้ได้รับเหรียญดิจิตอลแล้วจึงนำแบ่งส่วนกับลูกค้า CMIND จะเป็นผู้ลงทุนจัดเตรียมอุปกรณ์อื่นๆที่นอกเหนือจากการ์ดจอทั้งหมดเพื่อประกอบเป็นระบบขุดที่สามารถประมวลผลได้อาทิเช่น CPU RAM Hard Disk ระบบไฟระบบเครือข่ายรวมถึงระบบดูแลและตรวจสอบและเหนือสิ่งอื่นใดนั้นเรายังมีความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ทางด้านนี้มาอย่างยาวนานปัจจุบันทีมงาน CMIND ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าในการดูแลการ์ดจอจากลูกค้าเป็นจำนวนมากกว่า 15,000 การ์ดจอสำหรับสถานที่ในการดำเนินงานระยะแรกของเรานั้นอยู่ภายใต้โกดังพื้นที่ 10 ไร่เพดานสูง 26 เมตรอากาศถ่ายเทสะดวกทำให้ง่ายต่อการออกแบบระบบระบายความร้อนและด้วยองค์ความรู้เชิงวิศวกรรมเราจึงสามารถออกแบบการควบคุมประสิทธิภาพการทำงานของแท่นขุดให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาโปรแกรมเพื่อใช้ตรวจจับความผิดปกติในการทำงานและแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นได้เองจากนั้นถ้ายังตรวจสอบพบความผิดปกติอยู่ระบบจะเตือนไปยังผู้ดูแลเพื่อให้เข้ามาทำการตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงทีส่วนของการเลือกเหรียญที่ทำ Mining เราเป็นผู้ควบคุมพลังประมวลผลจากการ์ดจอมากกว่า 15,000 GPU ทำให้สามารถกระจายพลังประมวลผลไปยังเหรียญได้หลายเหรียญก่อนจะรวมกันมาแลกเป็น Bitcoin จ่ายให้กับลูกค้าเรายังมีกระบวนการวิเคราะห์เหรียญสกุลต่างๆโดยอ้างอิงกับปัจจัยเชิงคุณภาพได้แก่พื้นฐานของเหรียญความเหมาะสมของการ์ดจออัลกอริทึมที่ใช้ขุดแนวโน้มราคาของเหรียญในอนาคตค่าความยากปัจจุบันของเหรียญรวมถึงความเสี่ยงของเหรียญนั้นๆเราทำการเพิ่มประสิทธิภาพตัวแปรทั้งหมดนี้แบบรายวันเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดสำหรับเราและลูกค้าสถิติรายได้ของระบบ WRYGC สามารถตรวจสอบได้ผ่านเว็บไซต์ cmind.com/stat ทั้งนี้ในการควบคุมการ์ดจอหลักหมื่นการ์ดให้สามารถทำงานได้ตามที่เราต้องการเราจึงพัฒนาโปรแกรมเพิ่มเติมเพื่อใช้ในการสั่งการแบบไม่รวมศูนย์ทำให้เราสามารถกระจายขุดเหรียญตามสัดส่วนที่ต้องการจากตำแหน่งใดก็ได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเครื่องแม่ข่ายเพียงอย่างเดียวนอกจากระบบภายในที่แข็งแกร่งของเราแล้ว CMIND ยังได้มีโอกาสร่วมมือและเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับบริษัท STREC ประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นบริษัทผู้นำเข้าการ์ดจอรายใหญ่ของประเทศผลที่ได้จากความร่วมมือนี้ทำให้เราสามารถทำการติดต่อสั่งจองการ์ดจอกับโรงงานผู้ผลิตการ์ดจอได้โดยตรงรวมถึงการวางแผนทางด้านจำนวนและราคาการ์ดจอที่จะเข้ามาในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพผู้ก่อตั้ง CMIND จบการศึกษาจากภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้ก่อตั้งได้มีความสนใจศาสตร์แห่งการเข้ารหัสถอดรหัสเป็นอย่างมากจนถึงขั้นนำมาจัดทำเป็นโครงงานเพื่อจบการศึกษาซึ่งหลังจากจบการศึกษาแล้วผู้ก่อตั้งยังคงศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในด้านนี้ตลอดมาจนกระทั่งเกิดได้รู้จักกับเทคโนโลยีบล็อกเชนและคริปโตเคอเรนซีเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนแปลงโลกและชีวิตของพวกเราทุกคนไปตลอดกาลการทำธุรกรรมทางการเงินจะเป็นอิสระจากตัวกลางปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจจะเป็นไปตามที่กำหนดไว้แต่แรกไม่มีใครสามารถพิมพ์เงินได้ตามใจชอบได้อีกต่อไปนี่คือเสน่ห์ของศาสตร์แห่งบล็อกเชนและคริปโตเคอเรนซีจากแท่นขุดที่ประกอบเองทีละแท่น
จากแท่นเป็นชั้นจากชั้นเป็นเหมืองจากเหมืองเติบโตเป็นซีไมล์การเติบโตแต่ละชั้นของเราได้ดำเนินไปผ่านอุปสรรคผ่านความสำเร็จมากมายทุกอย่างสั่งสมรวมเป็นประสบการณ์ภายใต้ผู้หลงไหลในมนต์เสน่ห์แห่งเทคโนโลยีและคริปโตเคอเรนซีทีมบริหาร C-Mile ก็ถ้าเทียบแล้วเนี่ยการบริหารจัดการองค์กรโดยรวมเนี่ยก็คือหน้าที่ของผมเองเริ่มตั้งแต่การวางแผนแล้วก็ต่อไปก็ดำเนินการประสานงานระหว่างทั้งภายในแล้วก็ภายนอกระหว่างตัวระบบเองแล้วก็ทั้งเรื่อง Marketing ก็ดีครับเนื่องจากองค์กรเราเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับ Cryptocurrency Mining ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของระบบ Blockchain นะครับทางเราก็มุ่งหวังที่จะเป็นผู้นำในทางด้านเทคโนโลยีของ Cryptocurrency Mining ครับมีคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่าการได้มาที่ว่ายากแล้วการรักษาไว้เนี่ยยิ่งยากกว่าดังนั้นการที่คุณจะขายสินค้าหรือขายเซอร์วิสใดๆก็ตามเนี่ยคุณต้องเอาความเป็นตัวคุณลงไปด้วยใส่ลงไปในโปรดักต์นั้นด้วยดังนั้น Customer After Market Service เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในความเห็นของตัวผมเองที่จะดูแลให้ลูกค้าเนี่ยเขาอยู่กับเราเป็นนานๆส่วนปัจจัยที่ทำให้เราแตกต่างจากธุรกิจลักษณะเดียวกันเนี่ยก็คือเราเน้นที่การเพิ่มประสิทธิภาพจากทรัพยากรที่เรามีอยู่หรือที่เรียกว่า optimization แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านบริษัทอื่นหรือองค์กรอื่นเนี่ยเขาจะเน้นจำนวนเข้าสู้มากกว่าครับจากวันที่เราเริ่มเปิดกิจการหรือดำเนินการมาเนี่ยจนถึงวันนี้ผมว่ามันมาไกลเกินกว่าที่เราตั้งไว้ละเพราะฉะนั้นเส้นทางต่อไปในอนาคตมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าจะให้คิดถึงวิสัยทัศน์หรือว่าการตอบแทนสังคมเนี่ยผมก็มองว่าสิ่งที่ดีที่สุดในการตอบแทนสังคมนี้ก็คือการให้ความรู้ครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องบล็อกเชนหรือว่าเรื่อง GPU mining หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีประเภทนี้มันล้วนเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างคุณประโยชน์ต่อสังคมได้ต่อไปในอนาคตทั้งนั้นครับหน้าที่ของผมใน Z-Mile นั้นจะรับผิดชอบในส่วนของการ Optimization เนื่องจากเมื่อการ์ดถูกติดตั้งและทำงานแล้วการทำงานนั้นอาจจะยังไม่ได้เป็นการรันที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดทีมของผมรับหน้าที่ในการศึกษาวิจัยค้นคว้าหาข้อมูลเหรียญต่างๆที่ออกมาใหม่ไดเวอร์ต่างๆที่มีการอัปเดตเพื่อนำมาปรับใช้ในองค์กรของเราเพื่อให้การรันได้ประสิทธิภาพมากกว่าเดิมเป้าหมายธุรกิจของเรานั้นเราตั้งใจจะเป็น Mining Farm ที่มีการดำเนินงานจริงๆได้ผลตอบแทนให้ลูกค้าจริงๆแล้วก็ก้าวสู่ระดับสากลต่อไปคือธุรกิจ Mining เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีอยู่ด้วยกันทั่วโลกเยอะมากแต่ว่าในส่วนของเรานั้นเนี่ยจะมีความแตกต่างจากที่อื่นเนื่องจากของเรานั้นจะเป็นการลงทุนในฮาร์ดแวร์จริงๆคือลงทุนในตัวการ์ดจอและส่วนบริษัทของเรานั้นก็จะทำการเช่าการ์ดจอของลูกค้ามาประมวลผลซึ่งการทำธุรกิจในแนวนี้เนี่ยเป็นการหลีกเลี่ยงไม่ให้ลูกค้าลงทุนกับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือการหลอกลวงหรือเป็นการใช้ลูกโซ่ก็ตามเพราะว่าการที่เรารับแต่การ์ดแต่เราสามารถสร้างรายได้ให้กับลูกค้าได้เนี่ยก็แปลว่าเราต้องเอามาดำเนินการจริงๆทางทีมผมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ใช้กันภายในเมืองนะครับผมหลายคนก็จะสงสัยว่าทำไมจะต้องมีการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ใช้กันภายในนะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยเราก็เคยใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปในการที่มาควบคุมหรือดูแลเครื่องขุดครับแต่จากที่พอสเกลมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็ค้นพบว่าซอฟต์แวร์เหล่านี้ไม่สามารถที่จะตอบสนองสเกลขนาดใหญ่ได้นะครับก็ต้องมีการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ใช้กันเองภายในนะครับจุดประสงค์หลักๆก็คือเพื่อควบคุมแล้วก็ดูว่ามีสถานะการทำงานไหนที่ผิดปกติหรือเปล่านะครับเวลาที่เรามีเหมืองขนาดใหญ่เนี่ยเราเหมือนกับว่าเราไม่สามารถหลอกตาแล้วขุดได้เราจะต้องรู้หมดว่าเครื่องไหนเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเครื่องไหนที่ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเครื่องไหนที่มีการค้างไปอย่างนี้นะครับรวมถึงการที่เราจะสามารถควบคุมเบื้องต้นได้เช่นสั่งว่าให้เครื่องในโซนนี้เนี่ยไปทำอย่างหนึ่งเครื่องในโซนนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับหน้าที่หลักๆก็คือฝั่งที่เขาหาว่าอะไรที่เป็นดีที่สุดในการขุดเขาก็จะทำงานของเขาไปทางฝั่งทีมผมก็คือเป็นการตอบโจทย์ว่าในเมื่อเรารู้ว่าอะไรที่ดีที่สุดแล้วเราจะทำยังไงให้เครื่องที่มีเป็นร้อยเป็นพันเครื่องเนี่ยทำในสิ่งเดียวกันได้ทางเราก็มองว่าการขุดเหมืองคริปโตเคอเรนซีนะครับก็เป็นการลงทุนที่มีความน่าสนใจแล้วก็มีหลายคนหลายกลุ่มที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมลงทุนแต่ก็อาจจะไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับสิ่งที่เราอยากจะเป็นก็คือเราอยากจะเป็นเหมือนขุดคริปโตที่ให้ใครก็ได้ที่สนใจอยากจะลงทุนในด้านนี้เนี่ยเข้ามาร่วมกับเราได้เข้ามาร่วมลงทุนด้วยกันนะครับผมก็มองว่ามีปัจจัยหลักๆคือ2ข้อนะครับคือเรื่องของความเชื่อใจและความสามารถนะครับผมความเชื่อใจเนี่ยคนที่เขาไม่รู้จักเราเขาจะเชื่อใจเราได้ยังไงนะครับที่ผ่านมาเวลาที่ลูกค้าเดินมาหาเราให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมานะครับเรามี
เหมืองจริงที่สามารถให้ลูกค้าดูได้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับเราให้ข้อมูลทั้งในเรื่องของผลตอบแทนและความเสี่ยงนะครับเราไม่มีการพูดถึงเรื่องความผลตอบแทนที่มากจนเกินไปโดยที่ปราศจากความเสี่ยงอันนี้ผมว่าเป็นการให้ข้อมูลที่ผิดนะครับพอลูกค้าเขามีความเชื่อใจเราแล้วเนี่ยเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของความสามารถนะครับความสามารถเนี่ยเราพยายามที่จะทำเทคโนโลยีให้ดีตลอดเวลาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถแข่งขันได้เหนือกว่าเหมืองอื่นๆเวลาที่ตลาดดีทุกคนได้ผลประโยชน์เหมือนกันหมดนะครับแต่เวลาที่ตลาดแย่ถ้าเรามีศักยภาพในการแข่งขันที่มากกว่าเราจะอยู่ได้ในระยะยาวนะครับแล้วก็ด้วยหลักการ2ตัวนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยแทบจะไม่มีใครเลยที่จริงๆก็ไม่มีเลยนะครับที่เหมือนกับว่าเลิกลงทุนกับเราเขาเข้ามาแล้วเขาก็มีแต่ว่าชักชวนคนที่รู้จักเข้ามาลงทุนกับเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับคนที่สนใจลงทุนในการขุดนะครับคำถามที่ยากที่สุดเนี่ยคือเขาจะต้องแยกให้ออกว่าอันไหนคือธุรกิจที่จริงอะไรคือธุรกิจที่หลอกลวงนะครับซึ่งอันนี้ข้อแตกต่างของเราเลยคือโมเดล WRYGC เนี่ยเรารับการ์ดของลูกค้ามาเรายืมการ์ดลูกค้ามาขุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการพิสูจน์ได้ว่าเราเนี่ยมีการขุดจริงนะครับเราไม่ได้มีการรับเงินจากลูกค้าเลยก็ได้เราเอาการ์ดของลูกค้ามาขุดนะครับลูกค้าเดินเข้ามาเขาก็จะเห็นว่าการ์ดเขาขุดอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยืนยันให้เห็นว่าเราคือของจริงไม่มีการหลอกลวงครับผมสำหรับทีมของผมนะครับก็จะเป็นคนรับผิดชอบงานหน้างานภายในเหมืองทั้งหมดนะครับโดยงานที่จะเห็นชัดเจนที่สุดก็คือเมื่อเรานำการ์ดจอเข้ามาที่เหมืองครับทีมของผมเนี่ยจะเป็นคนติดตั้งการ์ดจอนั้นและทำให้การ์ดจอนั้นเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่กำหนดไว้นะครับแล้วก็ส่งงานให้ทีมอื่นทำงานต่อไปครับครับผมสำหรับเหมืองซีมายนะครับผมก็อยากตั้งเป้าให้ว่าเราเนี่ยจะเป็นเหมืองขนาดใหญ่ที่คนภายนอกสามารถเข้ามาจอยกับเราได้โดยที่เราตั้งเป้าว่าเราจะเน้นทั้งด้านประสิทธิภาพและเทคนิคในการขุดครับถ้าพูดถึงจุดเด่นของเราก็คือเป็นโมเดลของธุรกิจเรานะครับที่ชื่อว่า WRYGC ที่เราจะเช่าการ์ดจอของลูกค้าแล้วก็ตอบแทนลูกค้าทุกเดือนนะครับแล้วก็ถ้าให้พูดถึงจุดแตกต่างของเราจากธุรกิจอื่นก็คือก็เริ่มด้วยจากตัว founder ครับ founder เราทั้ง4คนเนี่ยมีพื้นฐานมาจากเป็นวิศวกรนะครับเราก็พยายามตั้งรากฐานแล้วก็ทำระบบของเราเนี่ยให้เน้นประสิทธิภาพสูงสุดให้สามารถการ์ดจอทุกตัวที่ลูกค้ามาฝากแล้วเครื่องของเราเองเนี่ยครับสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ